ออกเลยออกเลยออกเลยเฮ้อมาได้สักทีนะมาแล้วเริ่มใหม่เอาเป็นว่าคลิปนี้เพิ่งเริ่มตอนนี้แล้วกันเนาะเริ่มยังเริ่มสิกดเริ่มสิเริ่มยังอะไรคือยังเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นจะบอกว่าไงดีนะเอาไปว่าเด็กๆยังไม่ต้องรู้ดีกว่าเนาะว่าโดนอะไรเนาะเอาละขี้เกียจมานั่งทำอะไรนะไออะไรวะไอแชทตรงนี้ละขี้เกียจละปล่อยแม่งลงเลยฮึขอเข้าเกมแป๊บหนึ่งเนาะเฮ้ยเมื่อกี้เจ๊ฟุกไปไหนแล้ววะเข้ามาแล้วก็จากไปเจ๊อยู่ไหนอยากรู้ไม่บอกหรอกปล่อยให้งงไปยาวๆเลยนะเอาไงดีใครจะเก็บเลเวลไหมเนี่ยถ้าเก็บเลเวลพี่จะได้เอาอีกตัวมาไม่เก็บพี่ก็จะเอาไม่เก็บจะวิ่งโอเคจ้าโอเคไม่แกงอะเดี๋ยวพี่เอาไอดีหลักพี่ลงแล้วกันเข้าเกมด่วนกินไก่ครึ่งตัวแล้วนี่แหมโหจริงๆฮัลโหลครับผมเมื่อกี้เกิดปัญหาใหญ่ฮะคลิปดูดีทำไมตัดออกของผมล่มครับโดนยิงเข้าให้ฮะโดนอะไรยิงโดนยิงเข้าระบบครับใครเข้าระบบรหัสใครเข้ารหัสอ่ะไม่ใช่เข้ารหัสเข้าเครื่องเลยฮะเหรอครับอืมไม่น่าจะเคยเห็นแล้วจะติดตั้งอะไรต้องการไว้ก่อนล่ะเคลียร์เรียบร้อยแล้วฮะต้องการเอาไว้เราเข้าไว้หน่อยก็ปวดหัวเหมือนกันครับเมื่อกี้กำลังเล่นเบสซับกูกำลังดูด้วยใจร้ายเดี๋ยวอะไรใจร้ายเดี๋ยวไปถามถึงมาตาพุทธเลยได้มาถามเลยพี่ไม่ว่าว่าเป็นคลิปมันตัดออกวะเอาฮะกำลังดูอยู่เลยไปไหนแล้ววะเนี่ยใครครับใครผมยังอยู่ครับผมยังอยู่ ตอนนี้นะฮะเป็นคลิปตัดออกเมื่อกี้หนึ่งก็นั่งดูอยู่แต่ยังไม่ได้เข้ากันยากเปิดฉายไปได้แค่ไม่กี่นาที10 กว่านาทีฮะไปแล้วก็ช่างมาเด็ดใช่ครับจะค่อยแบ่งเวลาใหม่ก็ได้พอดีว่าเดี๋ยวถึงเวลาที่กำหนดนี่จะไปเล่นเกมอะไรสักหน่อยครับผมว่าจะไปเล่นเล่นโซหน่อยอ๋อไม่ได้เล่นนานแล้วน่าจะ1-2 เดือนละไม่ได้เล่นผมไม่เล่นแค่ช่วงอะไรนะเปิดวันแรกครับเปิดวันแรกแล้วก็ระบบมันล่มฮะแล้วก็ไม่เล่นอีกเลยครับโดนยิงเฟิร์สซอยอะไรที่อยู่บ้านเลขที่ซอยร่วมพัฒนาอยู่ฝั่งวัดโสพลอยู่หมู่บ้านพลังกูลซอย9นะจ๊ะโอ้โหคนบอกพิกัดนี่ไม่ได้บอกเลยเนี่ยไม่ได้อ้อยนี่พี่เป้ไม่ใช่พี่อ้อยนั่งดูแลอย่างดีเลยเดี๋ยวดูแลให้แล้วกันเดี๋ยวเจ๊ฟันหมดเลยบอกมาได้คนไหนเนี่ยเดี๋ยวฟันให้นี่อันนี้คนโทรในไลน์ได้ไม่ใช่โทรกลางกันง่ายนะเนี่ยครับพูดอยู่เนี่ยเด็กมันมาขอเนี่ยเด็กมันอยากคุยด้วยมันจะเจอตัวจริงเจ๊เหรอฮะมันจะเห็นหน้าตัวจริงกูเปิดให้ดูเนี่ยมันจะเห็นหน้าจริงๆเปิดให้ดูเนี่ยอันนี้ใส่แว่นเฉยไปวะแป๊บทำไมโดนอันนี้อีกแล้วเนี่ยทำไมเจอแต่จิ๊กซอเล่นอะไรกับจิ๊กซออย่างเดียวเลยเนี่ย
ผมฟังจะเริ่มชินเลยฮะ ในการเฉลี่ยนี่คือเกมเบสแอนด์ซอฟทูอันนี้แหละเจ๊เล่นอยู่แหละเพราะเจ๊มีคนเดียวที่เซิร์ฟเนี่ยที่เหลือไม่รู้กันยังหมดมีอยู่ไม่กี่คนอยู่ในเกมเนี่ย เดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะ ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งเมื่อกี้อ้าวหลุดไปแล้ว อ่านแชทอยู่หรือเปล่าคะอ่านอยู่เนาะ แหมเราเห็นใครไม่รู้เขาใส่ พี่เป้ขอมิโฮะเติมซื้อให้หน่อย ไม่ให้ไม่ให้ พี่ก็ไม่มี รอก่อนใจเย็นสิ กูอยากส่งให้อยู่แล้วแต่กูไม่มีเวลาเต็ม ผมก็ว่าจะจัดกิจสักหน่อยครับอาทิตย์หน้า เสาร์1 ใบอาทิตย์1 ใบครับ คนไปยังหมดทุกวันนี้ นั่นสิครับ แล้วแปลงไม่ได้เล่นนานไม่ต้องไปยังหมดแล้วเนี่ย เหรอฮะผมไม่ได้เข้านานเหมือนกัน เบสแอนด์ซอฟทูแล้วก็เบสแอนด์โซเนี่ยไม่ได้เข้านาน อืม มี2เกมเนี่ยแต่ชื่อคล้ายกันมาก ใช่ครับใช่ เบสแอนด์ซอฟทูเลสแอนด์โซชื่อมันตั้งคำเป็นซ้ำกันนะ ชิโฮะไม่ใช่มิโฮะเหรอเอาชิโฮะจะเอาชิโฮะไม่ให้ไม่มีตังค์ให้ โอ้ยตอนที่มันยังไม่เอามาขายตัวมันนี่ไหมลำบาก ฮือ แพงมาก เหรอฮะ เฮ้ยหัวห้องนี้กดเหรอวะคุยกับแฟนด้วยเฮ้ยมาละ หัวห้องก็เร่งพี่อะพี่ทำไงได้อะแล้วเราก็ไม่บอก บอกพี่ก่อนสิ หัวห้องหนูกำลังพิมพ์อยู่อ่ะ มาดูกันว่าฟันเนี่ยเห็นรูปนี้แล้วฟันจะได้ถึงเกมนี้หรือเปล่า แป๊บนะเดี๋ยวจัดโทรศัพท์แป๊บนึง อ่า เดี๋ยวดูโชว์ที่หนึ่งดู ไหนดูซิว่าฟันเป็นยังไงบ้าง ขอรหัสก็ได้รหัสพี่เหรอรหัสพี่ไม่ให้ ขอรหัสหน่อยดิ รหัส พี่เป้ขอรหัสหน่อย รหัสก็0824999392อ่ะ เบอร์เหรอ เอ้า ใช่เหรอ จะรหัสเพลเยอร์เหรอ เอาอันนี้เอาไม่ได้เล่นนานฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเบสซับทูเนี่ยกลับมาเล่นแต่คนจะเยอะไหมหาตามเมืองอยู่เนี่ย ผมว่าไม่น่ามีมั้งครับ เพราะว่าคน มันมีอยู่ไม่กี่คนนะมันมีอยู่ทั้งหมด400 คนแต่หาไม่เจอคนละเมืองกัน เหรอฮะไม่ใช่ว่าไปแอบลงไหนเหรอฮะ มันเป็นเกมแฟนตาซีเนาะมันก็ต้องมีสนามกว้างล่ะ ใช่ครับใช่อ้าว อันนี้มันยุคจอมยุทธเป็น ลุดเย่ จอมยุทธผู้หญิงนี่แหละ ปกติ เข้ามาแล้วแต่หาคนไม่ได้ เหรอฮะ พลังโจมตีอยู่ที่14,322เยอะมากเลยครับ ใช่ครับใช่ ใครขี้เกียจจะเวลเนี่ยเติมเงินซื้อเวลไปเลยอัพเลยเวลสุดท้ายไปเลยเบสเป็นโซ มีเหรอฮะ เบสโซนี่ไม่เหมือนกับเกมนี้เนี่ยมันมีระบบไปนะ คนที่อ่านเมื่อวานอยู่หรือเปล่าพี่เป้ไม่อยู่จ้า เรามีอะไรแค้นฝังหุ่นหรือไงนะฮะ อาจจะแคสกันจริงแหละนะเดี๋ยวขอคุยธุระแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้เด้งออกจากห้องมาเฉยเลย ของดีไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆใจหนูเห็นหน้ากูเนี่ยมันก็ของแบบนี้ไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆเดี๋ยวเขาจะเปิดให้เห็นนะเว้ย เป็นแรไอเทมใช่ไหมฮะ เป็น limited edition พี่เป้ขอลายหน่อย เอากี่ลายอะพี่จะให้พี่ใช้ลายไหนอะลายด้วยแส้ลายด้วยไม้อะ ถ้ามีคนบอกว่าให้ตัดผมให้กูไม่เอาแล้วตัดผมเนี่ยกูยาวจะขาดแล้วอย่าคิดว่าจะหาเรื่องใส่ตัวให้กูเลยไอ้เรื่องตัดผมเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่อยู่มานานไอ้เรื่องตัดผมเนี่ยไม่เอาขอบายดีกว่าเองรู้สึกไงบ้างที่ออกคลิปด้วยเนี่ย ผมได้ออกคลิปด้วยเหรอครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนะฮะ ซึ่งพาร์ทที่แล้วก่อนจบคลิป เราได้มาทราบเรื่องราวเกี่ยวกับคนคนนี้ ซึ่งอดีตของเขาเป็นยังไง ไม่ใช่เหรอฮะ ผมนึกว่ามาคุยเรื่องอดีตกัน อดีต
ดีตเนี่ยไว้หลังอดีตแล้ว ปั๊มเวลเหรอปั๊มเวลก็ถ้าปั๊มเวลกด1นะมีเกิน5คนเดี๋ยวปั๊มเวลให้เนาะ อยากรู้จริงเหรอมาถึงเจ๊กระโดดลงไปให้ดูตายไม่ตายดูเอา ขอไลน์พี่เหรอไลน์พี่เป๊ะไป103เนาะเป๊ะไปก็เขียนถูกเขียนกันถูกนะไลน์พี่เป๊ะไปเป๊ะไปเฉยๆพิมพ์หากันเลย อ้าวไอ้เหี้ยตายเฉยกูไม่ตายอ่ะ พิมพ์เล็กหมดนะพิมพ์เล็กหมดหาได้ง่ายๆไม่ยากขอบอก เรียกว่าเกมจะรู้เป็นตกที่สูงได้ขนาดนี้ก็ได้อย่าลงมาตายเขาจะตายต้องเกิดแล้ว ใช้มิโฮะนี่ตัวไหนวะอันนี้มิโฮะปะเนี่ยมิโฮะหรือชิโฮะวะเนี่ยอันนี้ชิโฮะเปลี่ยนเป็นมิโฮะซึ่งมิโฮะก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเซตโหดๆก็โอเคอันนี้ก็ได้ไม่เป็นปัญหา สุก13อ่ะนะสุก13ไม่รู้ว่าเกมอะไรนะค่อยทำดูเอา สู13ก็เห็นมันแชร์กันเป็นรูปโซ่ฮะผมก็ได้มาเหมือนกันครับ แต่ว่าหนูนี่ถ้าอยากขอให้เกมเอาไว้หลังก่อนยังไม่ได้ทำได้ซื้อเลยต้อง เนาะใครจะแอดไลน์พี่ก็แอดมาเลยเนาะเป๊ะไปพิมพ์เล็กหมดเลย แชร์เลยไฮโลบ็อกเนี่ยไฮโลบ็อกก็มันเกมเด็กอยู่ เอาไว้ว่างๆเรียกไอ้เด็กนี่ไงขอเกมมาเยอะกูเหนื่อยเว้ยไม่น่าโทรหาอะไรแต่ที่มันแกที่มันจะเข้ามาในกติกาเนี่ยครับแล้วก็ขึ้นคิวไปดูเอาห้องดีเจอะไรอยู่เจ๊จะเปล่าถ้าสอบไปถ้าใครเนี่ยไอ้หัวห้องล่ะว่าไงถ้าเป็นไปห้องดีเจ อะไรนะฮะ ถามว่าสร้างห้องดีเจจะเป็นยังไงบ้างเราสองคนเนี่ย ก็ลองสร้างดูก็ได้ครับเพราะผมก็ไม่เคย ก็จะสร้างอยู่นี่ไง อ๋อเหรอครับโอเคครับจัดเลยครับผมเอาเงียบอะไรวะแล้วพี่คุยอะไรก็ไม่มีใครคุยกับพี่คุยอะไรก็ได้คอมเมนต์อะไรมาก็ได้เดี๋ยวพี่อ่านเองเล่นอยู่พี่อ่านออกพี่อ่านได้นะ ใช้ที่เปิดโทรศัพท์ดูอยู่เนี่ย ผมก็เปิดครับผมก็ต้องใช้วิธีนั้นครับเฮ้ยโอ้ผิดทางหมุนติ้วเลย แต่นี่ไม่ใช่โทรศัพท์ธรรมดานี่โทรศัพท์ในคอม เหรอฮะเปิดโทรศัพท์ในคอมเหรอฮะ ส่วนเกมอะไรถ้าว่าปุ่มคีย์บอร์ดกดไม่ได้ก็ต้องปรับจอยแล้วล่ะพึ่งจอยละเอาละแย่เลยอยู่ไหนวะเนี่ยเกมเนี่ยกดไลค์ครับใครแอดมาว่ะใครแอดไลน์มาแอดมาไวมากเลย ดังดูพี่แจ็ค แอดมาอย่างเดียวนะไม่ต้องทักตอนนี้นะไม่อ่านนะไลน์ไม่อ่านนะไลน์อ่านไม่ได้ตอนนี้กดไลค์ดิครับอย่าดูอย่างเดียวใช่แม่พูดดีนะยูมิชัวร์กดไลค์ไม่ต้องก็ได้เนาะกดซับก็พอไม่ต้องกดไลค์หรอก ถ้าถามกันขนาดนี้ไอ้หนูเปิดเองเดี๋ยวก็ติดตัดกล้องดูด้วย อะไรฮะ เปิดทางไลน์เฉพาะไอ้นี่ในสตรีมเนี่ยเอาไว้หลับไอ้เด็กที่มันอยากดูว่าเกมมีคนเก่งเคยมีอะไรบ้างเคยเกมอะไรใช่ไหมมีคนจัดให้ขอไปเกมไทยใช่ไหมเกมไทยเนี่ยอันนี้ยากหน่อยเกมไทยคือใครรู้เลยใครจะเล่นเกมไทยอะไรบ้างบอกคนไหน เกมอะไรนะ เกมไหนบ้างเกมไทย เกมคนไทยสารไทยครับ มีเกมอะไรบ้างวะ สารไทยครับเกมคนไทยครับสารไทยครับ เกมเดียวเลยนะ ผมจำได้เกมเดียว ยังมีอยู่เกมนึงเนี่ยเดี๋ยวไงเอารูปมาให้ดูเลยเกมอะไร ครับ ใครเคยดูหนังก่อนที่สามไปดูเลยหนังเลยเป็นประวัติศาสตร์ย้อนยุคเกมย้อนยุค พอเรามานี่เงียบกันใหญ่แหมเปล่าหรอกเขาอยู่ในเกมกันไงเราต้องเข้าใจนะเขาอยู่ในเกมกัน เจอนี่ไงเกมแรกเกมคนไทย มาแล้วนะฮะเกมคนไทยไหนวะอ๋อใช่เลยเกมออนไลน์ของไทย
ได้ในเกมนะ ใช่ฮะเคยอยู่นเรศวรฮะรูปลายพี่เป้โคตรน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ตำนาน ไม่อันนั้นรูปนานแล้วของพี่ใช่ผมเคยเล่นอยู่รอบนึงนะนเรศวรนะฮะเล่นพักหนึ่ง แต่ว่ามาดูเกมต่อไปเกมนี้ชื่อง่ายมากเลยแค่เรียกว่า400ด้วยกันเนี่ยเกมคนไทย400ชื่อง่ายมากใครอ่านออกบ้าง 400เหรอฮะ 400ออนไลน์ลองเขียนดูก็ได้ถ้าไม่แน่ใจ เคยอยู่ครับเคยเห็นพี่เขาชวนเล่นอยู่ ลองเขียนดูดิ400ออนไลน์ไปเจอได้หน่อยเป็นเกมสัญชาติไทย ฮอตจอชอชอฮอตจอชอชอ มันก็มีหลายแบบเนาะเกมคนไทยอ่ะเกมอันนี้น่าจะเป็นเกมต้มยำกุ้งอันเนี้ย อันนี้ไม่รู้จักครับต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งเนี่ยมันก็จะพูดว่าช้าคุณอยู่ไหน ไม่ใช่ครับหมายถึงเกมครับถ้าหนังก็ดูแล้วครับ เกมมันเป็นเกมต่อยกันใช้หมัดเป็นยอม เหรอฮะนี่โซนโฟชัดๆเลยไหมฮะ ใช้หมัดเป็นยอมแล้วก็ใช้ท่าไม่ปลายของมวยไทยหมดเลย อืม ซึ่งปุ่มการเล่นของมันนี่โคตรยากเลยแต่เล่นมาเลย เหรอฮะ เราไปหาเล่นดู เลย ช่วงนี้มันมีให้โหลดแล้วเพราะมันเกมกำลังแล้วก็เก่าด้วย อืม แล้วก็รีบจะหาโหลดแล้ว แล้ว แล้วหาอยู่ปุ๊บจบเลย นเรศวรนี่เปิดหรือปิดไปแล้วฮะ ปิดไปแล้วปิดไปตั้งแต่ปี2013 เหรอฮะ ถ้าแน่ใจว่าถ้ากลับมาเปิดใหม่ก็จะเล่นอยู่ ผมก็จะเล่นเหมือนกันครับ มาดูเกมต่อไปที่เกมนี้ต้อง รูปลายพี่เป้เหมือนรูปเฟซเลย ก็พี่ก็จะเปลี่ยนรูปไหนแล้วก็พี่มีรูปนั้นแหละรูปเดียวที่ถ่ายอะถ่ายทั้งปีถ่ายตั้ง มาดูเกมนี้กัน กี่ปีละ โอ้โหเกมนี้อยู่ในความทรงจำทุกคนเลยก็ว่าได้ อะไรฮะลูน่าครับลูน่า ไอเกมนี้ทุกคนรู้จักเกมสัญชาติไทยอีกแล้วเกมสัญชาติจะไปเปิดในโมบายแล้วไม่ต้องเสียใจไปเพราะเกมนี้ไม่ได้ปิดจริง โทรไปได้ไหมไม่ได้ตอนนี้อย่าเพิ่งเนาะตอนนี้อย่าเพิ่งโทรมา พี่เอาไว้อ่านแชทในสตรีมสดพี่อยู่ค้างเลยเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับผม โอเคฮะ เกมสัญชาติไทยอีกแล้ว 12 หางออนไลน์นี่เอง ซึ่งมันเป็นเกมที่แบบว่าต้องทุกคนต้องพูดถึงกันนะถามมาเยอะว่าเกมก็เป็นเกมสัญชาติไทยถามเยอะ เหรอฮะ เราไปหาดูไม่ได้เกมนอกที่แบบหาได้ ใช่ครับไม่เจอ ดีจ้าดีค่าดีซ่าดีพาด มาดูเกมนี้กันบ้างอันนี้เป็นเกมสัญชาติไทยอีกเกมหนึงเกมคล้ายๆเกมว่าอะไรคล้ายๆเกมว่าอะไร รู้สึกเหมือนเคยรู้จักเกมหนึ่งนะฮะมอนเตอร์อะไรสักอย่างนะฮะมอนเตอร์ออนไลน์ฮะ อ๋ออะไรวะเกมอะไรก็จำไม่ได้ไอ เอ็นมอจำได้แล้วไอ้สัตว์เกมนี้ก็เป็นเกมสัญชาติไทยซึ่งตอนนี้มันก็ยังเปิดอยู่ให้เล่นอยู่ อืม เอาละ ครับ เป็นไรล่ะมาดูเกมต่อไปเกมนี้ชื่อยากไหมเพราะมันเป็นรูปไอ้อะไรนักข้ามจำชื่ออะไรอ่ะโอ้ สร้างกลุ่มไลน์คนรักพี่เป้ดีไหมแล้วแต่เลยจ้ะแล้วแต่เลย มาดูเกมต่อมาเกมนี้น่าจะปิดไปนานแล้วล่ะมันจะได้2 ปีแล้ว4 ปี 5 ปีแล้ว ไม่เอาผมจะไม่บักด่านนี้ เกมนี้ใครรู้จักเกมของไทยเกมนี้บ้าง Blood and Dirt Online โอ้โห ไม่รู้สิฮะ ซึ่งตอนนี้ปิดแล้ว แล้วคนอ่านเมื่อวานมาไหมไม่มาครับเนาะคนอ่านเมื่อวานเขาหายไปไหนแล้วไม่รู้อยากเจอเหรอ เกมนี้ก็น่าจะได้ปิดลงแล้วตอนนี้จะให้ประเทศจีนไปเปิดต่อ เกมอะไรเอ่ยฮะ เอาอ่านได้เมื่อกี้เนี่ย ลืมนะครับ เบเกอร์ออนไลน์ เบเกอร์ออนไลน์ บลัสเบเกอร์ออนไลน์ เบเกอร์ออนไลน์ฮะเราจะเรียกแบบง่ายๆครับ เกมนี้มันหาเล่นยากนะช่วงนี้เพราะมันจะเริ่มอเมริกาเพราะมันอเมริกาขอเอาไปเปิดเพราะเก อื มของไทย มครับ ก็
เดี๋ยวผมว่าจะไม่มีอะไรเล่นก็เดี๋ยวจะสตรีม Digimon Master ออนไลน์เล่นครับ มาดูเกมหนึ่งบ้างเกมนี้สัญชาติไทยอีกแล้วสัญชาติไทยเราก็มีเคยมีอยู่ในอดีตแต่ตอนนี้ก็ปิดเลยซึ่งถ้าว่าหายากก็หายากนะเกมสัญชาติไทยเกมนี้มันคล้ายกันด้านแต่ว่าว่าแต่เดี๋ยวนี้นี่มีใครมีหมวก TR บ้างครับเนี่ย TR ติดปีกในเทล เฮ้ยกูมียู เหรอฮะ เนี่ยแม่งรู้ป่าวมีกี่วันเนี่ย อะไรฮะ 3 ปีเลยเนี่ย เหรอฮะ ผสมกันตั้งนานเนี่ยไม่ได้รับเลยเนี่ย เพราะจำได้ครับ แต่ก่อนนี่จะฮิตมากเลยครับหมวก TR ติดปีกตั้งแต่ยุคแรกๆเลยฮะ โอ้เดี๋ยวเจอแล้วเกมไทยเกมหนึ่ง อะไรฮะ มีอีกแล้วเหรอฮะ ชื่อเกมว่ารถตุ๊ก รถตุกๆเหมือนเคยได้ยินอยู่นะฮะแต่ไม่เคยเล่น แข่งกัน เคยได้ยินครับแต่ไม่เคยเล่น ผมเล่นด้วยจีมาสิครับมาเลยดีฮะดีครับผมเนาะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเกมอะไรอีกมาดูกัน ชื่อห้องเดิมพาร์ทเดิมเนาะตามอารยาสุดยอดนะอยากจะเล่นบ้างจังเลยนะฮะ เกมภรรยา ครับอยากเล่นครับ ใครก็ได้ครับรบกวนซื้อเกมให้ผมทีครับ แล้วก็เกม Home Sweet Home ตอนนี้กำลังจะเปิดของจริง เหรอฮะ ฉบับเต็มอันนั้นมันเป็นฉบับไม่บอก อืม เอกสารอันนี้กูไม่รู้ว่าเอามารวมได้ยังไงวะ โทรเฟซได้เปล่าไม่ได้เนาะอย่าเพิ่งโทรเลยนะโทรมาพี่ก็ไม่รับอะแต่ส่วนมากมันจะไปเด้งเข้าเครื่องโทรศัพท์พี่สิเอาไว้อ่านแชทอยู่ด้วย อ่ะมันเหมือนว่าจะหมดแค่นี้แล้วหมดแล้ว พาร์ทไลน์1-3 ตัวเหมือนเดิมครับ เกมไทยก็มีน้อยนะฮะ เกมสัญชาติไทยก็มีแค่นี้ ครับ อันนี้ล่ะเดี๋ยวดูคอมเมนต์ คุณ ดี เต้ กว่า โทรเฟซหน่อย เมื่อกี้พี่ก็อ่านแล้วไงอะไรอ่านช้าจังนะเราเนี่ยฮะ สุดยอดเกมในตำนานนี่ต้องประยุกต์เพลงหนึ่งเลยเกมเนี้ยตำนานสุดเป็นยุคกระหลับเรียกง่ายกระหลับเกม คนดู19แต่คนในห้องมี7 ถ้าใครอยากถามเยอะว่าเกมโฮมสวีทโฮมเนี่ยมันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรแน่นอนนะแนะนำให้เล่น ฮะ ติดไฟ ใช่ใช่ใช่ต้องอย่างนั้นครับ แต่ถ้าหากว่าพี่เอารูปโฮมสวีทโฮมไปดูเนี่ยจะตกใจแล้วรูปเนี้ย อะไรฮะส่งให้ผมดูแล้วฮะ เคยเห็นกี่นางรำไหม ไม่ครับ ลองพิมพ์คำว่าโฮมสวีทโฮมดูคือถ้าคนรูปไปเดี๋ยวจะหลอนกันไปดูเองแล้วกัน อยากดูครับเอาให้หลอนกันเลยฮะคืนนี้ไม่ต้องหลับครับ ไม่ใช่ผมนะหมายถึงเจฟฟุกฮะไม่ต้องหลับครับ ซึ่งกูหลับได้แล้วแต่กูอยู่ถึงบ่อยด้วยแทบจะไม่ได้สนเลยเพราะที่ไม่เกมอยากรู้ไหมชอบอะไรบ้าง อะไรฮะ เล่นเกมผีก็มักจะบอกว่าเฮ้ยโอดาผีโอดาผีแต่ละเกม ใช่ฮะ สนุกนะ ใช่ครับมันดีฮะไอเราสนุกฮะไอเพื่อนมันกลัวฮะ เราก็สนุกครับ ยังไม่มีใครจับที่ได้สักคน เหรอฮะ จับได้เพราะว่าผี อ๋อไม่ได้ยินเสียงอีกคนเลยนอกจากพี่เป้พี่ปิดเสียงไว้ไม่ให้ใครได้ยิน นี่เป็นบุคคลลึกลับไม่ให้ใครได้ยิน และไม่ให้ใครรู้จักตัวนั่นเอง ปิดบังไว้ก็ยังดีละไอ้แบบจะได้ไม่มีคนรู้ เสียงมันจะออกเบาๆครับ น่าจะออกเบาๆนะ พี่แจกหน่อย เดี๋ยวพี่แจกวันเสาร์อาทิตย์หน้า วันละ1 รางวัลพอมั้ง ไอ้หนูครับอะไรฮะ เองเห็นดีไหม ยังไม่เห็นครับ แล้วจะไปตีคนในเบสโอ้ จัดไปครับ ไปด้วยกันบอก ไม่เป็นไรครับ แต่ต้องบอกเซิร์ฟด้วยว่ามันอยู่เซิร์ฟไหน ผมอยู่เซิร์ฟแรกที่เปิดเลยฮะ แรงเปลือกมันเต็มเมื่อไหร่มันจะเข้าไม่ได้เลยล่ะนี่แต่ต้องลบตัวละครทิ้งแล้วก็ต้องย้ายเซิร์ฟใหม่ เพราะผมเล่นตั้งแต่วันแรกที่เปิดมาเลยฮะ แล้ววันต่อมาก็ เดี๋ยวเบลโตอ่ะ พี่เล่นเซิร์ฟแรกเลยอ่ะ อ๋อหนูเล่นเซิร์ฟหมูชิ้นหมูชิ้น หมูชิ้นแล้วหมูไม่เป็นชิ้นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ แจกแบบสุ่มดิก็พี่ก็แจกแบบสุ่มไง มาสู้กัน
พี่เวล4-5เองเนี่ยน้อยมาก หนูเวล19หนูไม่ได้เล่นมานานแล้ว เดี๋ยวยืมไอดีพี่แล้วกันฮะเดี๋ยวผมยืมไอดีพี่มาอันยองฮาเซโยทำไมเกาหลีมาไวจังเลย ลงดันด้วย อะไรแฟนหนูเป็นแมวอะนะ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นั้นเหรอ ไม่ใช่ อ้าวนึกว่ามีคอม2 เครื่องนั่นเนี่ยไม่มีพี่มีเครื่องเดียว2 เครื่องเอาพังไปแล้ว ช่วงนี้ผู้ใหญ่เขาก็เล่นเกม โหดมากใช่ไหม เดี๋ยวแชร์ลิงก์ให้โอเค ไม่ได้ยินเสียงอีกคนโอเคขายโอเค คุกกี้รันนี่เกมเก่าแล้ว ใช่ครับเก่าครับ แล้วเกมนี้ชา ชานี่เกมอะไรวะ นายกรัฐมนตรีนายกการกระทรวงที่เก่งที่สุดแม่อันนี้ทุกคนต้องนึกถึงเขาคนนี้แม่ไม่นึกถึงไม่ได้เลยถ้าไม่มีท่านถึงข้าวรุนแรงมากเลยจริงนะแต่มันจะทำตัวจริงได้ บอกหน่อยว่าใครไม่บอกงอนพี่เป้ เอาเป็นว่าเป็นหนึ่งในคนดังแล้วกัน ซึ่งเราจะไม่ให้ได้ยินเสียง และอีกอย่างนะ ไม่ได้อยู่อีกคนอยู่2 คนในทอล์กอะพี่ปิดเสียงไว้นะนี่คือความลับทางราชการ การทางการเมืองนะ ท่านนี่เป็นท่านแกร่งมากท่านเนี่ยเจอตัวจริงเนี่ยดูสิว่าถ้าหากว่าลองดูไหม อะไรฮะ คือไปช่วยคิดชาเลนจ์มาได้ถ้าหากว่ากูจะลองโทรไปดูว่าทุกคนเนี่ยเห็นท่านกูเด็กจะเป็นยังไงกันโดยที่ใส่หน้ากากปิดไว้เพียงหน้ากากคือแว่นตาเด็กนักชาอันนั้นอ่ะเสียมดำจนแขนยาวอ่ะอันนี้มาจากสัญชาติประเทศนอกเลยวันนี้ เอ้ย อะไรกันวะเนี่ย หางโผล่หางใครวะคุณ เห็นนี่บอก เห็นครับอื้อหือ ท่านจะชาติไปทุกที่ท่านจะชาติเนี่ยไปทุกที่ทุกเวลาอย่างแม้กระทั่งท่านไปทุกที่เลยเขาบอกว่าต้องระวังท่านไว้ด้วยเนี่ยตกลงนี่ไปทุกที่จริงใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ครับ มาดูว่ามาดูรูปต่อไปนี่ท่านไปจับโปเกมอนด้วยเหรอวะเนี่ย เข็มกัดยิมนี่ครบเลยฮะ ท่านเก่งไปไหนเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นเขตประตูวัดด้วยนะครับ แต่มันจะหายากเพราะในโปเกมอนกูกำลังจะไฟกับชิโรชิ รู้สึกคนนี้จะไม่ใช่ซาโตชินะฮะซาโตชิไม่ได้ใส่อันนี้ นี่เลยครับ อันนี้เท่กว่าครับ อันนี้เลย นี่อันนี้ ไปแล้วผมกดดิสไลค์ด้วยใจเย็นเขาคือคนดังคนหนึ่งนี่ไงพี่ก็บอกแล้วนี่ไง ซูเปอร์แมนอันนี้จากอะไรวะเนี่ยไม่เคยดู ฮะอันไหนวะอ๋อสตรีทไฟเตอร์ครับ ท่านเป็นมวยท่านเป็นนักอันนี้เหรอวะเนี่ย ต่อสู้ครับต่อสู้ สมมติว่าที่ถูกทำมาทำไมเพื่อรู้สิไอ้ท่านนี้มีขวาต่อเข่งดีทุกที่เลยถ้าจะไปถึงขั้นตัวตลอดทุกรูปเลยแต่ท่านไปที่ไหนบ้างวะเนี่ย พี่ครับเล่นด้วยได้ไหมได้ครับเนาะชื่อห้อง00พาสเวิร์ด13 ตัวเนาะ ใครเคยดูนะนี่ใครเคยดูว่ามาให้จอดดินี่ไง มาเยอะเลยนะฮะ ไปทุกที่ที่เราที่ยินดีไป คนดังตั้งเยอะนั่นแหละคือใครยังไงดีฮะ พี่ว่า พูดจริงว่า ฮะ นี่ทำแบบนี้ได้ไหม แบบไหนครับส่งมาเลยครับเดี๋ยวผมจะลองดูฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึงนะฮะเข้าเขตเส้นชัยตรงไหนวะ เห็นปะ นั่งแบบชิลมากเลยฮะพี่เกต1 วิดิเฮ้ยผิดมุมได้ไงเนี่ยโหอยู่ผิดมุม ไม่ได้ฟังนะ
ฮืออยู่ผิดมุม1 วิเหรอด่านไหนอะ1 วิแบบสุ่มเหรออ่าโอเคโอเคเนาะ เชื่อไหมว่าถ้าหากว่าเขาโดนของขวานเราเนี่ยเขาจะตายต่อไปด้วยกันรู้ ฮะอันไหนฮะ ไย่องเข้าไปหาในโลกแปดแต่รู้ไหมเราจะทำอะไรเขา ทำอะไรครับ เขาโดนหมัดเปล่าเราเขาก็ตายแล้วนี่ดูนี่เห็นไหมตัวคนนี้กระตีเดียวเองโดนหมัดตาย เอาไงครับคนในไลฟ์สดผมเขาถามว่าคุยกับใครครับ อันนี้ความลับ คุยอยู่กับ แอดมินนั่นเองฮะแอดมินในในอะไรนะในช anel ผมเนาะเป็นแอดมินผู้หญิง หน้าตาไม่สวย อย่างอนอย่างอนอย่างอนคุยกับพี่นะอย่างอนนะ ไอ้ยะ ด่านข้ามรั้ว1 วิไงวะ ใครฉีกขาดบ้างเลยบอกหน่อยดิ ไม่ได้ครับฉีกไม่ได้ครับ นี่แบบนี้แหละใครทำได้ นี่ผมเปิดออโต้ไว้ก่อน เปิดออโต้ไว้ก่อนโอ้โหสุดยอดฮะ ดูเป็นห่างขาแบบ ระดับสูงหรือกลางเหรอแป๊บหนึ่งนะนี่ระดับสูงหรือกลางวะว่าไง เนี่ยรู้หรือยังเทเลเนอร์ของแท้อันนี้เนี่ยฉีกขาได้ ใช่ครับต้องแบบนี้ฮะ เทเลเนอร์เนี่ยใครทำแบบนี้ไม่ได้ถือว่าไม่ยอดไม่เก่งพอ แอดมินครับแอดมินนี่เป็นห้องระดับไหนวะครับผมเสียงผู้ชายอ่ะเองคิดไปเองเสียงผู้ชายอ่ะเองคิดไปเองนะคิดไปเองว่าเป็นเสียงผู้ชายกับเสียงพี่นั่นแหละพี่ให้โปรแกรมดัดเสียงไว้เฉยๆทำไมมีปัญหาเหรอฮะเดี๋ยวก็รู้กันหรอก ไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ย หน้าตาไม่สวยแต่จิตใจงามขนาดนั้นเลยอย่าสตอนะ อุ้ยตื่นไม่เป็นแม่งแล้วออกแม่ง เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาอันนี้พิมพ์มา วันเนี้ย ไม่เชื่อไปอ่านเลย เจ๋วมากหลายคนอาจจะสงสัยเนาะอยากให้ด่านที่นั่นมาเร็วๆเนาะ อยากได้อาครับ อยากได้อาครับ อยากให้ด่านขับมอเตอร์ไซค์มา อยากได้ผัวเขาพูดตรงๆอย่างนี้ ก็บอกพี่มาสิอเออยากให้ด่านมอเตอร์ไซค์มาเร็วจัง ด่านมอเตอร์ไซค์เหรอฮะของเกาหลีเข้ายังฮะ มีเพิ่งมาโอ้แล้วอีกปีนึงอ่ะปี โอ้สุดยอด ต้องรอ ต้องรอไอ้นั่นกิจกรรมจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ซีซั่น 2 พี่เป้อย่าโกหกดิ รอเอาอ่านเนี่ย เขาคือพี่ชายพี่เอง ว่าเขาจะคิดแบบเป็นทางครับ คนที่คุยกับพี่นั่นก็คือพี่ชายพี่เองเนาะโอเคไหมเขาแค่เข้ามาพูดคุยเฉย มองเสียงมองหัวเราะไม่ ๆโอ้โหแป๊บหนึงผมไปเหยียบหัวใครเล่นซะผมบินเลยอะไม่เอาไม่บักตรงนี้นะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่บักไม่ลงไปแล้วใครทักเฟซมาวะเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวก็เด้งขึ้นจอคอมเองหรือไม่เด้งทำไมไม่เด้งวะ เฮ้ย เด้งมาแล้ว อยากจะทำภาพโมเมนเฟอร์นะขอมาถ่ายรูปด้วยกันล่ะ ได้ครับได้ได้ อย่าลืมอ่ะ ครับผมเลิกสตรีมประมาณ2 ทุ่มหน่อยๆนะฮะ แล้วก็เอารูปตามหารักเทเลเนอร์ปิดแปะด้วยแล้วเขียนคำติดตามเขาด้วยขออนุญาตเขาด้วยถ้าว่าทำอะไรผิดขออนุญาตด้วยขอโทษด้วย หาไม่เจอ เฮ้ยพี่จะบอกอะไรนะ ฮะ มีคนเอาคลิปหนึ่งมาให้ดูด้วย คลิปอะไรฮะ บอกว่า ผมจะวิ่งจับเวลาให้ดีที่สุดแบบไม่มีการใช้ทางลัด ครับเป็นไงครับ ทางลัดแบบไม่ใช่ทางลัดก็คือแบบไอ้พวกฝ่ายแบบพวกเก็บเวลาแต่ละคนเนี่ย ครับครับ ทางลัดกันจะไม่ใช้ให้ดูเขาบอก ก็วิ่งแบบปกติไงฮะแบบมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเส้นทางลับอยู่ตรงไหนฮะ อันนี้เขาจะโชว์ให้ดูว่าเขาบอกว่าโคตรการแบบไม่ใช่ทางลัดอะไรเงี้ยจะมีการบอกว่าโคตรการใช้ทางลัดแต่ที่โชว์ที่เว้ย
อดเล่นเลยอย่ารอรอบหน้าเนาะรอบหน้า ใครทำได้เอ้ยเราไปแข่งเขาดิทุกใครทำได้นะแข่งเขาหน่อยดิ ใครครับ เขาบอกว่านี่ยังไม่มีทางลับกล้าเปล่า ผมก็ปกติผมก็ไม่ใช่ทางลัดนะฮะเล่น เฮ้ยทำไมที่หนึ่งเก่งอ่ะ ที่หนึ่งขี้โม้อะที่หนึ่งขี้โม้อะ เฮ้ยทำไมเก่งอ่ะ เชื่อนะหาห้องไม่เจอหาห้องไม่เจอเหรอเดี๋ยวพี่สร้างห้องใหม่เนาะ ไปดูคลิปแต่ละคนเนี่ยผมเห็นเขาแต่ใช้ทางลับผมอยากจะไม่ลองใช้ทางลับดูว่ามีเก่งไหม อืม ไม่อยากจะลองดูจะเอาชนะเขาให้ได้ สรุปเขาจะลองนั่นเองนะฮะ ถ้าหากว่าใครมาลองแข่งได้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นห้อง30 คนดีกว่ารู้สึกจะไม่พอแล้ว อีกคนนั้นก็บอกว่ามาดิฉันวิ่งแบบไม่ใช้โกรธแข่งเปล่าจะวิ่งแบบไม่ใช้โกรธเลยตอนก่อนจะข้ามใช้โอ้โหอันนี้แน่ใจนะได้เอาชื่อไปใครอยากให้มันแข่งด้วย ใครครับใคร อยากเอามาดูเดี๋ยวมันเขียนชื่อไว้ให้ด้วยมาดูเดี๋ยวเขียนมาดู อันนี้เป้สาม อ้าว คนเดี๋ยวเปิดห้อง แป๊บนึงมีคนสร้างละตามมันเลยพาร์ทเดิมแน่นอน อันนี้มันเซิร์ฟเกาหลีเว้ย เอาเซิร์ฟไทยดิฮะ ดูดีเซิร์ฟเกาหลีต่างหากครับ ผมอยู่เซิร์ฟไทยครับ โอ้โอ้โอ้อะไรเดี๋ยวที่เพจกูถือไฟฉายบ่อยเลยนะอะไรวะไฟฉายกูก็เบี่ยงไว้เกือบไฟดับมันจะมึนตึ๊บเลยเหรอเดี๋ยว พี่ขอเพิ่มเพื่อนได้ไหมได้ครับได้เนาะอยากเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มเลยเนาะชื่ออยู่ข้างล่างเนาะดูเอาเลยเนาะเป็นตัวหนังสือวิ่งอยู่ข้างล่าง อ่านไม่ออกค่อยบอกพี่อีกทีเนาะ พี่ผมอยากเล่นมุกตลกพิเศษบ้างอะทำไงอะไม่ได้โอ้โหคือง่ายๆอย่าคิดมุกออกก็พอ เอาไปนว่าเอาเงินไปฟาดหน้าเพื่อนแล้วบอกขำทีอะไรประมาณเนี้ยก็ได้ฮะ มันอยากเล่นมันอยากพูดเร็วๆแล้วแบบมั่วซั่วอะไรแบบ พูดเร็วๆเหรอฮะพูดเร็วๆก็ต้องฝึก พูดแบบอะไรแบบเกรียนแหละทุกคนไปทำมันทำได้ไงเนี่ยฝึกจากไหนเป็นตลกเคยเป็นตลกหรือเปล่าไม่ได้เป็นตลกหรอกทำได้เอง ใช่มันคือพรสวรรค์ของเราเองนั่นเองฮะรับแอดผมด้วยเชียร์คุงโอเคเนาะแป๊บใครลั่นกดเริ่มใคร โอ้ตกใจนึกว่าลั่นกดเริ่มมาแล้ว ผมโซนอ่ะถ้าโซนเราจะทำไงครับผมวิธีง่าย ยังไงฮะ ๆก็ร้องเพลงเชี่ยมาโซน ครับเป็นสิ่งที่ดีครับผม เองถึงเองจะไม่มีแต่เองก็ยังมีเพื่อนอยู่ถ้าจะหาแฟนหาตอนไหนก็ได้ รบกวนแอดผมมาแทนนะ เพราะว่าผมขี้เกียจพิมพ์เหมือนกันเนาะถ้าเจอผมในห้องก็แอดมาเลยเนาะนะฮะ ใจแบบนั้นมีความรู้สึกของความมันเองจากการอย่างนี้เนี่ยใช่ป่ะ ใช่ครับใช่ฮะไม่ร้องต่อแล้วฮะเอาต่อจากนั้นเลยครับท่อนต่อจากนั้นแหละฮะ คือเราได้เนี่ยไหนเราหาก่อนจะไม่ทางเดินจะไม่ทาง เฮือโอ้โหแบบทำไมมันโอ้โห คนจะเยอะไปไหนในพาร์ทนี้นะฮะซึ่งวิ่งกันไปสักทีดิจะอยู่ออกกันไปที่เดียวเนี่ย โอ้ยเหี้ยมันเอาของบักมาขายจริงด้วยเอ็กช็อตกูว่าเอ็กช็อตมันชอบกลัวทางอ้อมมาละ เหรอฮะ ชอบกลัวทางอ้อมมาละเอ็กช็อตเนี่ยแบนของบักก็ไม่แบนแต่เขาแบนโกลแบนด้วยให้จะแบนของบักไปด้วย นั่นสิฮะไม่มีเวลาทำมั้งครับ จะไม่แบนของบักอีกอย่างเงี้ยมันจะไปถูกใจคนเล่นทำไมคนเล่นคนลดลงไปเรื่อยๆแล้วคุณไปเข้าเซิร์ฟเนี่ยคนเล่นเยอะมากเลยเซิร์ฟแล้ว ปกตินี่คนเล่นเยอะนะฮะเอ็กช็อต เนี่ยเขาเอาของเขาปืนแรมาให้หลอมด้วยถาวร อืม แต่ที่กูหลอมเป็นคุณคิดเป็นลิงก์ไฟฟ้าถาวร แกลิงใส่ฟ้าถาวรด้วย
ผมยังไม่มีอะไรถาวรเลยฮะมีแต่ปืนเริ่มต้นถาวรแค่นั้นแหละฮะ ซึ่งใครอยากได้ก็ไปหาเก็บเอาตอนเวลา120 นาทีได้เลย มาอีกแล้วเหรอฮะออนเวลา ต้นมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมก็ขึ้นมาให้เห็นเลยเนี่ย เพราะว่าปกติของ X Shot นี่จะออนเวลารับของอย่างเดียวเลยฮะ แต่เกมอื่นไม่มีเกมไหนทำนอกจากเกมบ้าเกมเดียว เทลก็เคยทำอยู่ช่วงหนึ่งไม่ใช่เหรอฮะ ทำแต่ว่าไม่ได้ทำบ่อย ใช่ครับใช่ก็แค่ตอนนั้นได้อะไรมาวะได้สัตว์เลี้ยงได้ชุดเซตมา เอวทำอยู่ตอนเซิร์ฟเก่าอ่ะเอวดีตอน21 วันได้ชุดอ่ะ ไม่ออนเป็นชั่วโมงอะไม่ใช่ออนเป็นวันอะตอนย้ายมาอยู่นี่มั้งน่าจะตอนย้ายมาอยู่นี่แรกๆอะไรเนี่ยชื่อห้องชื่อห้องเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะเป็นกดซับไปชาแนลนะฮะอยู่30 คนเนาะระดับน่าจะระดับสูงเปิดห้องไว้อยู่ไม่ได้ล็อกเนาะเจอพี่ก็แอดมาได้เลยเนาะ ไอ้ดำไปละเดี๋ยวไอ้ซันเนี่ยจะต้องหาเรื่องใส่ตัว พี่แจกกี่ทูมนั่นสิกี่ทูอะก็ถ้ามีคนให้มาเยอะๆก็แจกเยอะแต่ไม่มีคนให้เลยพี่ก็มีเข้าเท่าที่งบพี่มีอะแค่นั้นแหละเนาะสุ่มบอสซะด้วยแหมแล้วแต่เลยบีแล้วแต่เลย อะไรวะเนี่ยกูใส่วิกผมเหรอกูไม่ได้ใส่วิกผมไอ้สัตว์ผมกูเนี่ยผมกูยาวตั้งแต่เด็กกูเก็บมาตั้งแต่ปีหนึ่งกว่าผมไม่ได้ยาวขนาดเนี้ย เออ ถึงก้นแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ถ้าหากว่าถามว่าซันต้าเป็นยังไงกันเหรอซันต้าก็แค่ของขวัญเด็กๆไงได้เปล่าวะวันปีใหม่เดียววันปีใหม่ใครจะแจกอะไรบ้างวะเฮ้ยบอกเขาหน่อยดิ ปีใหม่วันเกิดผมพอดีครับผมเกิดวันที่1ครับวันเกิดดิฉันมีของขวัญให้ เอาละครับ ทุกคนก็จะได้ของขวัญเด็กเลยอะ เดี๋ยวผมมีแจกแน่นอนฮะมีแจกด้วยอ้าว วันเกิดใครก็ต้องมีการแบ่งของกันอะจะเอาของที่อาก็ได้ของเด็กก็ได้ของกันเอง เราจะรับอย่างเดียวไม่ได้ครับ เราต้องมีการแบ่งปันฮะ ถือว่าปีใหม่เนี่ยไอ้คนนี้คิดได้พอดีเลยมีไงซันต้าคลอสของจริง โอ้โหใครชนกระเด็นเลยเนี่ยแรงเยอะกันไปไหน ซันต้า สุ่มด้วยปีกโกลเด้น เห็นหรือยังซันต้าเนี่ยของจริงไหม อีกแป๊บหนึ่งครับผมกำลังวิ่งอยู่ครับ ตอนนี้หยุดไม่ได้ครับอย่าจะตายครับโอ้โหทำไมแรงเยอะกันจังเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวก่อนคนที่คีย์บอร์ดพังเดี๋ยวจะทำแบบคนที่นั่งคนที่เขาทำหน้าจอทำเลยหน้าจอใหญ่เลยรอยพับด้วย สวัสดีครับ ผมคนเดิมโคน้อยใช่ใหญ่ไอ้ดูนี่ห้ามไอ้ดูคนต่อไปเขาละเขาวันนี้เขาได้พิมพ์บีก่อนแล้วนะโหเกลือร้านทำมาเนี่ยที่เกียรโดดเกมจริงไหมฮะดีกับจริงไหมมาดิพี่เฮ้ยพี่เป้ก็มาพี่ ไม่เอา พี่เป้เจ้าเขาเล่นลันเดอร์อยู่จัดพี่เขาพี่ไม่กล้าดิพี่เป้มันเล่นลันเดอร์เนี่ย ซันต้าเท่ดีนะฮะ เนี่ยผมนั่งค้างเพราะว่าลืมเข้าพีพีเฉยฮะแล้วมันตาจะเป็นของมันแค่200 บีตายซะแล้วไม่น่าเลย เอาลูกกลางไปแดงแล้วมึงอ่ะซันกินโทนเองอยากเปลี่ยนหมายเรียกกินโทนนะฮะกินโทนนะมึงเปลี่ยนหมายยัง โอ้ยตายหน้าเต้น กินโทนน่าจะเปลี่ยนไปแล้วไม่นานแล้วเอาดีๆหน่อยเป้ ฮะ เปิดห้องมั้ยเนี่ยไม่เปิดเลย อะไรนะเปิดห้อง เรียบร้อยเปิดละนอนเด็กว่า เปิดทำไมอะ เด็กพวกคือเข้ามาอะไรอ่ะ อะไรนะ ก้าวคุณตีนมาเกิดเกี่ยวอะไร
คนไหนครับ คนไหนฮะ ในอันนี้เองแหละในคลิปนี้แหละ ใจเย็นครับใจเย็นฮะ มันคนมาลดลงมาเป็นพี่คนเองเนี่ย ประมาณนี้นะฮะคงตัวครับ คือตัวเลขคงตัวครับ ไม่เกิน 20 ครับ ไม่ได้ขึ้นแล้วมาได้เต็มเราได้ เอาสุ่มบอลสุ่มบอลนี่คืออะไรสุ่มบอล สุ่ม แต่พี่เล่นเกมเลยเนี่ย เทลลันเนอร์ เจอเนี่ยมีสุ่มบอลด้วยเหรอ อะไรนี่มีไปแก้เขาด้วยเหรอฮะ อะไร เอ้ย มึงเข้าแล้ววี2-1สนุก เคยเห็นปะเกมบอลเกมบอลแหมไอ้ลูกโปเกมอนตอนแรกก็นึกว่าใครไอ้ลูกโปเกมอนเนี่ย ใครครับไหนครับไหน ก็เห็นไม่เห็นตอนเช้าเลยลูกโปเกมอนนึกว่าใคร ตัวเหี้ยเหรอ พี่เทใครที่ไหนไม่ได้เนี่ยถ่ายรูปมาอย่างดีมากเองเนี่ย ที่จะเอาชื่อออกบ้างนะ มึงอย่ายศที่ขึ้นกันเลยไอ้เหี้ย ที่ว่าน่าจะเอาชื่อออกเลยนะ ชื่ออะไรฮะ ไอ้ ก่อนโผล่ไอ้รูปที่ถ่ายในคลิปเนี่ย อันไหนว่าอันไหนฮะ ชื่อมันโผล่ ชื่อมันโผล่ จะได้ไม่มีคนชื่ออะไรแต่ อ้าวเด้งหลุดอีกแล้ว จบเฮือไงทำไมเด้งหลุดเนี่ย อย่างงี้ไม่เล่นดีกว่า วันเนี้ย ก็ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วครับ ใกล้จะถึงเวลาที่ผมจะเลิกเล่นแล้วฮะอย่าบอกว่าเด้งหลุดกันหมดเลยเหรอ เดี๋ยวก็ต้องไปเล่นเดี๋ยวก็ต้องไปเล่นเกมนั่นอีกเกมอะไรวะจำไม่ได้แล้วหลายเกม ตอนนี้ยังอยู่ในเดิมอ่ะ วันเอ้ยลืมถามเอ้ยพี่ถามหน่อยดิ ฮะ ไม่มีชาเลนจ์แต่ว่าตอบคำถามทุกคนเลยนะ ดิครับ ทำมาตั้งนานดูเดี๋ยวไอ้อ่านคำถาม คำถามอันไหนฮะ เจอดาวอ่ะ เรามานั่งอ่านคำถามกัน ครับ ไม่มีหรอ เฮ้อรบกวนนะฮะ ในคนที่ดูไลฟ์อยู่ก็รบกวนพูดคุยกับผมสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเงียบเหงามากเลยฮะ อะไรบ้างคนเนี้ยถ้าเหนื่อยจะได้เวลามานั่งพัก แต่เราไว้สัตว์โอ้ก็แทนเดียวกันกับบูนี่หว่าอ้าวดับ รบกวนใครว่างๆก็ช่วยพิมพ์คุยกับผมหน่อยนะฮะ เจ้า เอาว่าจะทำอะไร เหงาจริงเหรอ ใช่พี่เหงามากเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเฟซกระโตเดี๋ยวมีรูปใหม่มาจะได้ มาแล้วทายาตัว เล่นค้อนหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวพี่เล่นเป็นปิดท้ายแล้วกันเนาะเล่นค้อนอ่ะเดี๋ยวจบตอนนี้ก็ไปค้อนเลย เร็วหุ้นพ่อมึงไป เอาไปตีอะไร ตายแล้ว ตีคอนเนี่ย ฮะ จะเอาคอนไปตีใครวะ ค้อนเอาไปตบเอาไปโคเวอร์ครับ เราจะเอามาเพิ่มดวงครับ เพิ่มดวงไหมผมเพิ่มมาคนละคนอ่ะ อีกไม่นานก็คงจะต้องเผยแพร่แล้วเนี่ย เพิ่มนะตัด วันนี้เอาของมาจากอินเทอร์เน็ต เลือดกู100เท่าไหร่วะ11มั้ง110เลย ฮัลโหล ฮัลโหล ขอมิโฮะไม่ให้ ไม่มีให้หรอก ตอนนี้
ตั้งแต่วันแรกเจอพอรู้จักก็อยาก ครับก็เงียบสงบสักทีนะฮะ เงียบๆอะไรวะเนี่ย ปิดครับปวดหัวครับ ต่อไปก็เป็นอะไรวะอ่าขอหัวใจพี่เป้หน่อย ไม่ให้หัวใจพี่ไม่ได้แล้วนะน้องนะ ต่อไปก็เป็นอะไรนะเขาขอมาเป็นคอนเนาะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมาพร้อมยังพร้อมยังพร้อมกันยังพร้อมกันยังอ่ะละรอบสุดท้าย พร้อมกันหรือยัง เล่นด้วยพี่เป้ ก็ถึงถามไงว่าพร้อมหรือยังเรา อย่าเพิ่งกดนะนี่อยู่หน้าคอนละ มาโอเค อ่ะไอเราอยู่ในทอล์กมันเลยกดง่ายไงมาพร้อมยัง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 พร้อมแล้วบอกพี่ด้วย ได้โดนัทในสตรีมให้เอาไหม อะไรนะ โอเคปะ โดนัทในสต เนี่ยจะ โดนัท ให้เดี๋ยวนับเวลาในสตรีมให้ อ๋อโอเคโอเคเนาะเดี๋ยวพี่นับ3 2 1แล้วก็กดพร้อมเลยนะท่านในสตรีมมาแล้วอะบอกพี่ด้วยนะโอเค แล้วยังไงเดี๋ยวเอาครับ เนาะก็เดี๋ยวพิมพ์บอกแล้วกันนะไม่เร็วๆสิจะเล่นคอร์สแล้วเนี่ยเนาะ มาหนึ่ง นับถอยหลังเลยนับถอยหลังเลย ทำไมมึงไม่เขียนให้เห็นแต่วะ เอาเลย นะครับต้องมาเปิดเพลงให้พวกมันเอาได้เข้ากับบรรยากาศหน่อย อ้าวโอ้มีมาด้วยมีคนมาด้วย ทีมไหนกันเนี่ย เราคนละทีมกันแล้วนะ จะตีหัวพี่เป้ อ้าวที่เปิดให้เราได้ ตีหัว เอา พี่ วัน เป้ รวมทั้งถ่ายคลิปด้วยดูยูทูบมันนี่แหละถ่ายไว้แล้วก็เอาเพลงประกอบให้มันคือต้องไปชนะไว้ไอ้พวกนี้ ของผมเหรอฮะ รับรองครับรับคาบครับวงเล็บแพ้นะฮะ มาดูว่ากูอยากจะรู้กันว่าใครชนะ เอาไปที่เล่นเกมอะไรอ่ะพี่เป้ ฮะอะไรนะต่อไปไม่เล่นแล้ว อ๋อโอเค มานั่งอ่านคอมเมนต์เถอะ เราจะมานั่งเล่นกันพักๆหนึ่งมีพัก คอมเมนต์กัน ๆครับ นะครับ แล้วทำไมหัวไม่กด จะเกียร์อะไรเอามาให้ดูหน่อยนะ ฮ่าๆกินเกียนเหรอฮะ บอกทุกคนหน่อยได้กัน ครับ บุกอาเกียร์ ตอนนี้คือเปิดสตรีมอยู่ใช่ไหมครับ ใครเป็นลูกหาเลยเอามาเถอะเปิดเพลงให้มันเพลงประกอบฉากอะไรเกิดอะไรขึ้นวะรับรองสนุก ครับก็ดีครับ คุณพูดไร้นามครับ ตอนนี้ต้องใช้นามแฝงไว้ก่อนครับ คือตัวกูไม่ปรากฏให้ใครเห็นไม่นอนยากหน่อยจะได้เห็นหน้ากู เหรอฮะได้ข่าวว่าคุยไลน์อยู่ไม่ใช่เหรอครับ คุยไลน์เหี้ยแล้วมันไปแล้ว เหรอฮะ ให้ทุกคนเขียนไอดีไลน์มาแต่คนเนี่ย จะสุ่มใช่ไหมฮะ ให้เขียนไอดีไลน์มาแล้วกูจะสุ่มมันจะให้เห็นหน้าว่าเป็นยังไงแต่มึงอย่าแคปรูปกูไป ผมว่ามีต้องมีบ้างแหละฮะ อันนี้ดีที่มันเป็นแค่เด็กมันแคปรูปไม่เป็น ไม่จริงครับ เด็กสมัยนี้ทำได้ทุกอย่างฮะ แล้ววะบอกมาเลยเขียนอะไรมาน่ะเก้าเขียนมาเลยที่เห็นเดี๋ยววันนี้พี่จะพากินข้าวผัด ทำไมผมตีไม่โดนใครเลย ทำไม รับอะไรวะเก้ารับอะไรเอาละฮะ เอาละมึงรับเพื่อน เฮ้อหูย จำไม่ได้เลยวะไหนวะหาชื่อก่อนไม่เห็นนะคนมันเพื่อนเยอะนะเจอไม่ได้รับไว้เอากดรับแล้วรับไหมเนี่ยพี่ก้าวรับมันก็ได้
โอ้โหโดนกลับแล้วโดนสวนแล้วอยู่ไหนกันหมดปะเฮือว่าแต่มันเล่นยังไงวะ ผมจะให้ตาควันใส่กัน ซึ่งผมก็คว้างแทบไม่โดนใครเลยครับ มาให้โดนป่ะถ้าคนที่ลูกเกียรเยอะกว่าไม่เอาอันนั้น อ้าว เดินไม่ได้ฮะ เดินไม่ได้ เอ้าติดบั๊ก ไปเหยียบต้องให้ใส่ไปไง ไม่ใช่ฮะ คือตอนเนี้ยคือเขาวิ่งกันไปหมดแล้ว เหลือผม ฮะโอ้มาแล้วโอ้มาแล้ว เตอร์เปล่า ไม่ครับ ไม่ใช่ enter แน่นอนฮะ เพราะว่า enter ไม่ขึ้นครับ ดูคะแนนไหลขึ้นนิดเลยบาทถ้าหากอยากได้กาดจะดูเลย โชว์ เอาเหมาคนเอาคะแนนเยอะๆนะเอาคนที่คะแนนเยอะๆนะโอ้ยลูกเกียรเยอะลูกเกียรเยอะ อ้าวพลาดเลย เฮือรถทัวร์ภาพ โอ้โหดูคะแนนไม่ดูอย่าไปดูคะแนนสิ 80 อย่าไปดูสิอย่าไปดูบอกว่าอย่าไปดูคะแนน บอกว่าอย่าไปดูคะแนน โอ้โหโดนมาเยอะเลย เอาอีกแล้วเสียงลบเองอีกแล้วลดเองอีกแล้วเสียงเนี่ย ก็ตั้งค่าปุ่มสิ ท่านสิฮะ โอ้ได้กดตัด ใหม่ ไหนว่าปุ่มลัดอ๋อเจอแล้ว มันน่าจะเป็นปุ่มคอนโทรลนะ ใช่ครับใช่เปลี่ยนเป็นแอดแล้วกัน เปลี่ยนปุ่มมันเป็นหน้าปุ่ม ใช่ฮะใช่ลืมกดตกลง เป็นกดตกลง ต่อไหม เป็นจะ พอก่อนแล้วกันนะ เมื่อยแขนเขา เราก็จะมานั่งอ่านคอมเมนต์เล่นๆกันแล้วกัน โอเค ซึ่งเราจะไปเที่ยวฟาร์มใครดีฟาร์มใครว่างๆไปฟาร์มใครดี ไป ให้ ดิ หนูสวย เรียนภาษาอังกฤษป่ะ ใช่ครับ คุณครูครับคุณครูอยู่ไหนครับ คุณครู เดี๋ยวมาดูกัน เอาล่ะ เด็กนักเรียนเตรียมตัวเรียนก่อนวันพรุ่งนี้ มาเรามาเตรียมเรียนกันดีกว่า ใครจะเรียนวิชาอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวหาฟาร์มก่อน วิชาภาษาไทยเหรอ ศึกษาค่ะ อะไรนะอะไรเมื่อกี้ฟังไม่ชัดเอาอีกรอบสิฮะเปล่าด้วยอย่าเสียงสูงดิมา เมื่อกี้รีพอร์ตรีเพย์เข้าไปดูใน YouTube สิ อยากเรียนแค่ศึกษาเฉย รีเพย์ไปดู YouTube ดิ อยากเรียน พูดอะไร อยากเรียนเฉยๆใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่จะสอนแบบรายละเอียดยิบย่อยเลย ซึ่งรู้สึกได้แพ็กการ์ดมาใบเนาะเอาละได้เวลาเรียนกันแล้วนะฮะ ถามไปดิ ฮะ มีคอร์สกี่อันเนี่ย ค้อนเหรอฮะ อ่า ค้อนอันไหนวะ คอร์สมหัศจรรย์นะ ค้อนมหัศจรรย์เอาไว้ซ่อมทุกอย่างใช่ไหมฮะ เออ มหัศจรรย์7 วัน 1 อันแล้วก็15 วัน 6 อันครับแค่นั้นแหละฮะ เอ้ยเอาไปคุณต้องมีเยอะ ไปฟาร์มหนูหน่อย ๆโอ้เยอะอะ เยอะอะไรล่ะ ทำไมเยอะอะ ไม่อีกID ที่คนโดเนทมาให้อันนั้นเยอะกว่า คือ15 วัน96 อัน เนี่ยเปรียบเทียบกับคนนี้ไม่ได้ คนที่2 วันเลยคนนี้ ใครครับ พิชวอน ครับไม่มีใครได้ยินเสียงแน่นอนครับนอกจากคนในทอล์คครับเพราะผมปิดไว้แล้วปิดเสียงไว้แล้วเต็มที่ครับเต็มที่
ปิดไปแล้วครับปิดไปแล้วไม่มีเสียงเล็ดรอดฮะ ตัวตนเรา ไปฟาร์มหนูแล้วฟาร์มหนูชื่ออะไรวะมาเร็วเข้าเรียนดีกว่า ใส่กระเป๋าก่อนเอ้ามาสิตามมาเลยเนาะ ตอนนี้คนดูกี่คนแล้ววะเนี่ย นั่นสิฮะ น่าจะ11 คนนะมันลดลงไปเมื่อกี้เนี่ย เหรอฮะ ไม่มีชุดนักเรียนอะ เอาเป็นชุดอะไรก็ได้ที่ใส่มาเรียนได้อะ ชุดนอน ชุดนอน ขอเวลาแป๊บนึง พรุ่งนี้สตรีมไหมอะครับพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็กลับเย็นเหมือนกัน เดี๋ยวผมประกาศบอกในเพจอีกทีแล้วกันเนาะนะฮะ สตรีม มีใครออนเวลาอย่างวะ เฟซมาด้วย ผมออนแล้วครับ สตรีมทักแชทเฟซมาด้วย ทัก พักนอน จ้า โอเคพี่เป้ ไอ้เจลืมไปถ่ายรูปไปละขอไปถ่ายรูปหน่อยดิ ครับ เด็กนักเรียนเยอะ ได้ครับได้ เด็กนักเรียนโอ้ เดี๋ยวหาชุดเท่ๆชุดเซ็ตเสือดีกว่า ไอ้เสือทอยอย่างเงี้ยเหรอ อืม เข้าป่าแล้วนะยากอ่ะ ไหนว่า ใครไปชวนมาไม่ได้เข้ามาได้ไงวะเนี่ยโอ้ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ ผมครับ มีเด็กชวนเยอะแปะด้วย ครับผมครับ มาดูครับไอเด็ก11 ขวบมันจะเล่นยังไง11 ขวบเล่นเดี่ยวเนอร์ น่าจะโหดฮะ เยอะแปะ อะไรก๊อปปี้อะไรพี่ก๊อปปี้อะฮะอย่างงี้เน่เยอะไปไหน เยอะไปไหน ไปฟาร์มหนูหน่อยพิมพ์ในไลน์ได้ไงเนี่ยฮะไหนอย่าไปดูฟาร์มดูสิเข้าฟาร์มไปดูสิฟาร์มเขาสวยกว่าฟาร์มนี้ไหมถ้าฟาร์มเขาสวยกว่าฟาร์มนี้แล้วก็เราอาจจะอยู่ฟาร์มนู้นซึ่งเรามาดูกันดีกว่า ตกลงจะเข้าฟาร์มไหนวะ ฟาร์มเมื่อกี้แหละดีละฟาร์มเมื่อกี้แหละอันนี้มันไม่มีที่ให้เรียนฟาร์มเมื่อกี้แหละดีแล้ว หนูไม่ลาสวย ไม่ใช่ ที่เรียน น่ะเห็นไหมต้องมีที่เรียนสิแล้วไม่เรียน ต้องเรียนนะ ทำไมล่ะเราจะมาเรียนกันไง วันนี้เราจะมาเรียนกัน ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องเรียน ไม่เอาด้วยขี้เกียจขนาดนั้นเลย ครูจะปั่นครูเป้ แล้วพี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าพี่จะเป็นครูให้ อยากให้เป็นครูอ่ะอยาก อยากให้เป็นครูวิชาอะไรเคมีเหรอ ไม่ศึกษา ฮะแหมขอวิชาเอาละครับ เดี๋ยวอาจารย์เป้คนนี้จะมาสอนวิชาเพศศึกษา เอาละมานั่งที่เร็วนั่งที่นั่งมา ไม่ศึกษาต้องใส่ชุดอ่อยๆใช่ป่ะ แล้วแต่เราเลย เฮ้ยอยู่ตรงนี้แม่ง ขวางทางเราไป อยู่ตรงนี้แม่ง มาดคุณครูมันต้องคนไหนดีวะมาดคุณครูมันต้องแบบคุณครูโหดๆอย่างนี้หน่อย เอาไปคุณครูแบบน่ารักหน่อย มันต้องโหดๆสิฮะ ตี้นมใหญ่ๆอะไรเงี้ย มันต้องแบบโหดๆสิครับ แบบดูหน้าตาซาดิสอะไรประมาณนี้ เสียงอะไรวะนั่น ว่าอะไรเอ่ยฮะว่าอะไรเรียกทำไมลือ ทำไมเด็กแต่ละคนมาขับบอกตรงนี้ก่อนเข้าไปอยู่เลยก่อนเลย มาครูหนูใส่ชุดมาแล้ว แป๊บหนึ่ง นี่ชุดหน่อยเว้ย หนูใส่ชุดมาแล้วดู แหมใส่ไปต้องไหน สวยเวลาสวยเวลาดู อ้าวชุดนี้พอ นี่ดูสวยเวลา อะไรเนี่ยโหแบนเล็กไปว่าเราเนี่ย ข้าวมันได้เวลา ปรับมุมองศาให้มั่น ปรับมุมกับองศาให้มั่น เขาอะไรทำทุกอย่างเนี่ยเต้นได้ละ ตืด หายใจอยู่ป่ะหายใจอยู่สิพี่แล้วพี่ไม่หายใจแล้วพี่ก็ตายสินี่มีหัวเชวอนเซนเซอร์ไว้อยู่ ตอนนี้เป็นหัวเอนเดนลาฟแล้ว
เฮ้อเอาละ เอานั่งเร็วๆนั่งเท่ได้ มานั่ง หน้าตายเลยวะ นี่มาเลย ใครฮะ คนไหนฮะ ไอ้หนูนี่ใครเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ย ใส่แล้วดูใส่แล้วน่ะ ใส่เกียร์ ใส่ ใส่เนี่ย ใส่แล้ว แป๊บหนึ่ง ข้ามตัวนี้นะ โอ้ใส่แล้วเนี่ยสวยสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ ดูหน้าคนข้างนั่งข้างล่างด้วยดูแต่ละคนนะ ดูหน้าด้วย เนี่ยข้างๆนี่เหมือนจะเป็นผู้รักก็ได้ หรอ ไอ้ก็มาเขียนชื่อมาชี้เก้าเนี่ยดูชื่อใส่มันมาตอนไหนวะไอ้เก้าเนี่ย นี่มันต้องนี่โคตรร้อนนะคะดูโคตรมุดคอเกี่ยวเนี่ยเองเนี่ยอะไรของพวกเองเนี่ย นั่นสิฮะ ทำอะไรให้เด็กดูเนี่ย แล้วทำไมไปมุงดูกันอย่างนั้นล่ะครับ เนี่ยต้องเซ็กซี่เนี่ยต้องเซ็กซี่ไปว่ายน้ำเสร็จแล้วไอ้นางแบบนางแบบเว้ยจะเอาเบอร์ไหนจ๊ะ ไม่ใช่แล้วครับ เลือกเบอร์ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่เลือกเบอร์แล้วฮะ เนี่ยพร้อมกองดาบเนี่ย นี่จะสอนหรืออะไร นี่คือสภาพที่ทับตดออกมาเป็นไงวะเนี่ยถ้าเผลอตดขึ้นมาให้ทำไงเนี่ยแหมแต่ละคนทำไมใส่ดีๆหมดเลยวะ ทำไมต้องดีดีอ่ะ นั่นสิ จะเป็นนางแบบประกวดดิ แป๊บหนึ่งผมซูมตัวอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไหนวะ ตัวที่ยืนอยู่คนเดียวนะฮะ เมื่อกี้ซูมซะเต็มจอเลย นี่น่ารักกว่าดูขาวด้วยขาวสวย ไอ้เก้าบอกว่ามี นม สาว ใหญ่ ไอ้ ขา เก้าว สวยนมใหญ่ ไอ้เก้าเนี่ย เนี่ยขาวสวยนมใหญ่ ไอ้ทักละ ขาวสวยนมใหญ่ อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ขาวสวยนมใหญ่ แหมมีคนอะไร โอ้นม โอ้นมซะด้วย เยอะ เนอะแม่อยากดูอีกคอมเมนต์มา ว่าชาแนลบินวันนี้แหละมาได้บินวันนี้แหละเปลี่ยนชาแนลใหม่ เฮ้ยมีด่านใหม่ที่ด่านของเกาหลีอ่ะเราจะได้ฟังเสียงคางของผู้หญิง ขนาดนั้นเลย โอ้โหน่า ดีนี่แบบ ขนาดนั้นเลย ดีแบบ ก็เพิ่งจะเคยได้ยินเนี่ย คุณนึกว่าเปิดหนังโป๊ที่ขายนี่ถ้าเปิดลำโพงในร้านเกมนี่แบบ ว่าแต่ทำอะไรกันเนี่ยฮะสรุปผมมาทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวมันมาถอดแค่โชว์ทีเนี่ยมันมาโชว์กล้าม ทำไมผมไม่มีชุดอะไรแบบอย่างนั้นบ้างเลย ไม่มีแบบสยิวกิ้วแล้ววาบวิวอะฮะ เองเห็นดิวชี้ไหม อ้าวเจอแล้วฮะสยิวกิ้วแล้ววาบวิว นี่เราน่ารักนี่เราน่ารักเราสายชมพู ดูหน้ากูดิเป็นนักมวยได้เลย เราสายสวยว่ะตัวตี ถ้าไม่สวยขึ้นมาหรอกเนี่ย นี่ไงอันนี้ ก็เลยวันนี้มาหาสมบัติกันต่อไป โอ้ยไม่ต้องห่วงถ้าปรับแพทใหม่อ่ะดีดีนมเล็กลง โอ้โหรู้ดีนะเราเนี่ย ว้ายนมเล็กอืม แต่น่าจะเด็กลงจากมนุษย์ป้ากลายเป็น ไอ้ส่องหาสมบัติ กลายเป็นสาวขยาย สมบัติแบบครับอ่ะส่องอะไรครับสมบัติอะไรนะฮะ สมบัติ อะไรสมบัติ แป๊บนึงนะฮะส่องหาสมบัติและส่องอะไรตรงนั้นครับอ่ะตรงนั้นสมบัติเหรอฮะ มีสมบัติอยู่ใน เกลียดหน้าตา เกลียดหน้าตาซะด้วย สมบัติว่า ก็ดึงอันนั้นเลย สมบัติว่าสมบัติโอ้เหมือนหอมแก้มกันเลยแต่วันนี้ แป๊บนึงครับมันเมื่อกี้มันเหมือนมีระบบเซ็นเซอร์ เนี่ยดีหมดเลย นี่ฮะ ทั้งสาวเยอะ
ดีครับผมเพิ่งมาทันไหมจะจบแล้วจ้าแน่แหมแป๊บนึงนะเองไม่เข้าทอล์กพี่มาฮะเองไม่เข้าทอล์กพี่มา เขาเรียกว่าสาวเยอะมากๆเลยสาวเยอะ อืม จะสาวเซ็กซี่ใช่ไหม โตเดี๋ยวโตนั่งเก็บเวลทั้งคืนนะไม่ต้องห่วงโตลุงได้คุณนายต้องปลุกโมงเช้าอะไรเงี้ย สุดยอดสุดยอดฮะมาหาดูนมดูนมดูนม ดูนม เขาเรียกเทศกาลดูนมชมวิวฮะก็จัดเทศกาลดูนมชมวิวเอาเร็วเร็วเร็วเข้าเกมมาร่วมกิจกรรมกัน มาพี่เป้มา ไอ้ไปยืนตรงโต๊ะเด็ก กิจกรรมอะไรวะเนี่ย ก็กิจกรรมดูนมชมวิว โอ้กิจกรรมเยอะ ฮะฮะฮะ ถ่ายรูป มาประกวดชุด ประกวดชุดพี่มีชุดนี้แหละ ไปยืนจะ ทำไม ถ่าย มีแต่มนุษย์ป้าวะ ถ่ายรูปไว้ เอาตัวอื่นดีกว่า เอ้าทำไมเข้าเร็วไม่ได้กันล่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ มาใส่ แป๊บหนึ่งมีเซนเซอร์อีกแล้วมีเซนเซอร์มีเซนเซอร์ กินทุเรียนเอ้ยเพิ่งกินทุเรียนเสร็จไหว ก็ดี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 อ่ะก็ดีก็ดี พี่เองเป็นตัวอะไรวะ เอาละครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมดูนมชมวิวนะฮะ เดี๋ยว ฮะฮะ กรรมมาด้วยกันแน่เหรอ อ้าวก็นี่ไงกิจกรรมดูนมชมวิว ถึงพี่มันต้องมองหน้าหรือต้องทำหน้าตาอย่างนี้โอ้มีอะไรเนี่ย ปทุมครับปทุมคือปทุมครับ ไอ้เนี่ยพี่มันอลังการเป็น ว่าใส่หน้าตาที่หน้าเหมือนผู้ชายเยอะเลยนะแกจะเหมือนผู้ชายกันแหละไม่เหมือนผู้หญิงเลยล่ะ เอาหน้าออกก่อนดีกว่าฮะอ้าว โอ้โหมีแต่สาวนางแบบเขาเรียกสาวนางแบบ หน้าอยู่ไหนหน้าเอาหน้าออกยกเลิกหน้า เจ้าคิดว่าไงเจ้าสาวนางแบบ คุยกับใครเหมือนคุยกับผีเลยพี่ปิดเสียงไว้ไงไม่ต้องมีใครรู้หรอกเนาะอะไรยอง อะไรกันเนี่ย ปิดเสียงคุยกับเพื่อนอยู่ อะไรเยอะ ได้ได้กินอะไร ขอเย่หน่อยขอเย่หน่อยขอเย่หน่อย ๆมาสิเดี๋ยวพี่จะเยให้เลยเนี่ยมา ขอเย่หน่อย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  อะไรพี่ ประดับฟันมาดิ พี่เป้ขอเย่หน่อย หึเดี๋ยวก็จับลงหม้อแล้วหรอกน้อง ลงหม้อ เนี่ย มีหม้ออยู่ข้างหลังเนี่ยใส่อยู่เนี่ย FC FC เลยเหรอ ขอบคุณมากครับ FC สำหรับ FC นะฮะซึ่ง เราทำอะไรกันเนี่ย ใครอยากอะไรนะใครอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมดูนมชมวิว ก็รบกวนกด1เข้ามานะฮะ ใครจะได้สาวคนไหนจะไปเอา ทำไมเสียงสูงตะโกนน้ำเหี้ยอะไรวะ มาเอาไลน์พี่ไปก็ได้มา ไม่อะ ไม่อ่ะพี่เป้ขอแอดมินหน่อยช่องนี้อะไรอันนี้ช่องหลักเหรอว่าแต่ใครวะทำไมชื่อคุณยังแป๊บหนึ่งทำไมชื่อคุณยังเลย พี่ให้ไอ้นั่นป่ะโดเนทพี่อะ อะไรให้โดเนท โดเนทพี่ป่ะ ไม่รู้ว่าแต่ใครวะครับ เขาจำลูกโฟในท็อปได้อะคาริน่า อ่า แนวนอนอะ ในการีน่าเหรอไหนอ๋อใช่คนนี้ใช่ความจำดี โอเคแหมเล่นซะผมลืมเลยเดี๋ยวปรับให้นะโอเค ทำอะไรกันเนี่ย ปรับให้แล้วนะ อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ก็ตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมดูนมชมวิว ผมนี่หันหลังเลยทีเดียว นะฮะเราก็จะมาซึ่ง เดินออก เดินแบบกันนะฮะซึ่งเดินแบบของเราจะมาตรงนี้กัน ไม่บัง เจ้าเป็นคนจัดเจ้าเป็นคนกันละเอาดูกันเลย ว่าแต่ปลดยังไงวะปลดยังไงบีปลดเป็นปะ หมา ปลดเป็นปะปลดอีกตัวของคนนี้เขาหน่อย ของผู้สนับสนุนใจดีของพี่หน่อย ไหนอ่ะ ฮะ อันไหนอ่ะ น่ะเขาบอกชื่อมาอยู่อะแต่เขาไม่ได้ออนตัวเก่าอะปลดได้ปะปลดเป็นปะ กดได้ดิ อ้าว ไม่หนูไม่ใช่เจ้าของช่องหนูไม่รู้ นั่นไง เจ้าของช่องก็ยัง แป๊บแมวเข้าอย่าเพิ่งเข้ามาสิถ่ายรูปหน่อยเก็บรูปแชะ ถ่ายด้วย
มาสิมาสิเนี่ยอุโมงค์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  นัดก้าวกลับมาเจอพร้อมกันนะข้างกันเลย ยังหันหน้าไป พี่เปิดกล่องที่ฟาร์มได้ไหมเอ้ยได้อะไรพี่เปิดกล่องที่ฟาร์มได้ พี่เปิดกล่องที่ฟาร์มได้ก็พี่ยังไม่เปิด เจอพร้อมกัน แป๊บชูมาเต็มเลย เยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละเยอะไปแล้ว เฮ้ยน่ารักสุดว่ะ อะไรวะ จะกินต้องคุยไม่ได้ อะไรวะเนี่ยแล้วเบียร์ทำไม นี่อะไรจะกินเลยเนี่ยกินไม่ได้ ไอ้กีดาวเวน ดูดิ เดี๋ยวเอามุมนี้แล้วกันเนาะล็อกไว้ก่อนล็อกมุมไว้แล้วก็อย่าเดิน กระจายกันอยู่กระจายกันอยู่ ไปถ่ายหน้าทั้งแบบกัน ผมไม่มีอยู่ข้างหลังเลยทีเดียว สวยสุด แป๊บเมื่อกี้โดดไปไหนละเอ้าตัวหายอยู่ไหนวะเอาอยู่ข้างหลังมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บ ปีก นะ มันใหญ่อะปีก เขา มัน ดู ใหญ่ อะไรมาตรวจสอบเลยไอชื่อมันบังหรือเปล่าวะชื่ออะไร ปิดชื่อเหรอฮะปิดชื่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมตั้งค่าปิดชื่อก่อน ชื่อเป็นมันบัง แสดงชื่อออฟโอเคเรียบร้อย ใครยิงใครเลย ผิดมุมกล้องแป๊บหนึ่งมุมนี้ได้ยังวะโอเคมุมนี้ได้มุมละแล้วก็เหลือหาที่ยืนแป๊บหนึ่งคือข้างหน้านั่งได้ไหมเอ่ยข้างหน้านั่งได้ไหมเอ่ย เอาเก้าอี้มาดิ ไม่ใช่ฟาร์มผมไงฮะ ไปฟังหนูเวลามุมถ่ายรูปเยอะดี โอ้โห ทำมาตรงนี้ขนาดนี้แล้วมันจะถ่ายยังไงเนี่ย ฮะ ฟังหนูแล้วถ่ายรูป ก็จะดีมากเลย ก็จะดีมากเลย ไม่ไหว ผมว่าผมเปลี่ยนตัวดีกว่าตัวเดิมเนี่ยจะเปลี่ยนชุดไหนก็ดี นึกจะเปลี่ยนไอดีเลย เนี่ยมุมถ่ายรูปออกจะสวยตรงไม้อะตรงดอกเนี่ย ตรงดอก ดอก ดอก ได้แล้วดอก ใส่ชุดด็อกเตอร์ฮิลเราจะต้องใส่ชุดสุภาพ เมื่อกี้เหยียบหัวใครวะ ตรงดอกแล้วตั้งมุมอ่ะสวยนะดอกโคตรเยอะเลยดอก ดอก ดอก ไม้ ก็ดอกไม้ไงยอมใช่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 อะไรเหรออะไรพี่เป้ ฮะเอ้าไม่รู้ก็ได้ยินเสียงอะไรนะเสียงรันเกมอะ ไม่รู้ของใครอะ กลัวอะไรอ่ะเห็นนี่ก็มา โอ้มุมสวยจั ร้าง น เลย เกมมันตีกันร้านเกมมัน ผม ตี ว่าผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า จัดมุมแถวนี้ดีกว่าตรงนี้เอาประมาณนี้ อะไรพี่จะตัดอะไรกันพี่ ฮะจัดเก็บเอาหามุมอยู่กันดีๆหามุมอยู่กันดี เอามือกันดีแล้ว เฮ้ยบังอ่ะมนุษย์ป้ผู้ชื่อออม ไงวะ นี่ตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยว ไอ้อยู่ตรงไหนก็บอกมึงด้วย ตัวนี้มันเด่นอยู่ตัวนี้มันเด่นอยู่ เป็นเล็กมากแกไม่เห็นเลย ๆอย่ามอมนะฮะอย่ามอมโอ้โหหัวฟักทองนี่ใช่ใช่ไหมครับ นอนลงไม่เห็นเลย อย่าบังสิอย่าบังอย่าขวางทางเร็วๆเลือก ข้างบนมันอยู่ได้3 คนอ่ะ ก็แค่3 คนไงก็อยู่ข้างบน 2 คนไม่งั้นมันจะไม่สวย ก็ลงมาสิลง แป๊บนึงผมคิดว่าผมทำได้ โอเค ไม่โคตรเลยก็ แป๊บเหลือใครยังไม่เข้าผมมีข้อมูลหัวพี่อ่ะ ฮะบนหัว ไอ้อาร์ม ไม่เห็น ลงมาดิ ได้เลยครับ เอาอย่าพึ่งยังไม่ทันถ่ายเลยอย่าแน่ อยู่ขอบแม่ง มีการดำกันด้วย ที่การตัดเปลี่ยนชุดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เชิงฉาก แป๊บทำไมโดดเหยียบหัวใครเนี่ยแป๊บหัวใครโผล่หัวใครทำไมผมไปโดดเหยียบได้ละเอาละ มีคนทำฉากข้างหลังให้ด้วยนะ เอาเร็วข้างบนเหลือ1 คนเอาฉากหายเอา ฉากหายใครก็ได้เปิดฉากเมื่อกี้ทีอย่าเพิ่งปิดฉากสิ ทิ้งฉาก แล้วก็รบกวนอย่ากระโดดชนผมสิ รู้มันตั้งมุมยากมากเลยนะฮะ ไอ้ผู้เชี่ยวว่าจะถ่ายภาพเพิ่มเดียว เส้นยังบังเลยวะ ใครก็ได้ปิดชูกันสักทีปิดชูกันหน่อยปิดชู เอากระต่ายออกเอากระต่ายออก ป
ปิดชูไม่ก็เปิดชูไว้แล้วมายืนเรียงกันข้างหน้าเลย ตอนนี้ไหมฮะพี่บี ทำได้ดีโอเค ทำได้ดีมากเลย กำลังจะกดถ่ายเลยอ้าวฉากหายโอเคเอ้าอย่าดันเดไอ้เก้ายังไม่ได้เริ่มไอ้เก้า เอานิ่งๆไว้นิ่ง เป็นได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย ๆ เป็นได้แค่นั้นแหละ เป็นได้แค่ฉาก เรามันไม่สำคัญไง เฮ้ยอันนี้จะพึ่งที่เดี๋ยวมาภาพข้างหน้าอีกทีเป็นแบ็กกราวด์ไปก่อนนะ ในการเปลี่ยนมุมเลือกเปลี่ยนฉากเป็นอะไรถ่ายนี้ เจ็บปวดประกอบ เฮ้ยอย่าพึ่งรีบร้อนเราอะ ตัวก่อนว่าอาจจะเป็นตัวเด่นแน่นะ อย่าพึ่งพิมพ์อย่าพึ่งพิมพ์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวประกอบเหมือนเดิม แล้วก็ใครครับใครเข้าห้องส่วนตัวอย่าพึ่งเข้าสิ โอ้เดี๋ยว หันหน้าหามุมกล้องครับหันหน้าหามุมกล้อง ไอ้อาร์มมึงกระเป๋ามึงโผล่อาร์ม แล้วกายใครวะอันนี้กายใครเนี่ย เดี๋ยว ปีกบังตัวละ